นะครับเราจะพามาเที่ยวด้วยการท่องเที่ยวแบบสายน้ำนะครับกับพวกเรานะครับ EP แรกชื่อว่าคนชอบเจ็ตครับทริปนี้มีทั้งหมด6 ลำนะครับแต่ตอนนี้อยู่ตรงนี้กันทั้งหมด4 ลำนี่เลยกำลังเติมน้ำมันกันอยู่นะครับแล้วก็วันนี้เรามุ่งหน้าไปที่ปราณบุรีนะครับแลมที่เราจะไปลงกันนะครับที่จะเอาเรือลงแม่น้ำลงแล้วก็วิ่งออกทะเลเนี่ยชื่อว่า Racer Marina ครับผมแรกนะครับก่อนจะเดินทางกองทัพต้องเดินด้วยท้องเจ็ตสกีเหมือนกันครับเติมน้ำมันก่อนชีวิตครับมาคนเดียวก็ต้องไปเกาะห้องเพื่อนนอนหารเท่านะกูบอกเลยโคตรเหี้ยเดี๋ยวเราเข้าปั๊มบางจากไกลมากอย่าลืมขันให้แน่นเป็นช่องระบายน้ำนะครับซิลิโคนสเปรย์ครับตัวช่วยป้องกันไม่ให้ขึ้นขี้เกลือหรือถนอมผิวโลหะต่างๆในกรณีลงทะเลเซฟไว้ครับพร้อมมากไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่โดนแดดเลยครับเด็ดคุกกินไหมจ๊ะแล้วนะครับเราก็ฝ่าคลื่นวันนี้ขึ้นค่อนข้างสูงนิดหนึ่งมายันนี่แหละครับจุดกินข้าวเขาตะเกียบครับนี่นำทีมโดยพี่ตีพามาแก๊งเราวันนี้ชุมชนหมู่บ้านชาวประมงเขาตะเกียบมีอาหารทะเลสดๆถูกๆแพง ขี่เจ็ตทะเลเพื่อมากินส้มตำไป